ม้ฉันไม่ค่อยบอกรักเธอก็ไม่ได้แปลว่าฉันไม่รักเธอและฉันรู้ว่าฉันไม่คู่ควรให้เธอมาคบกันไม่เคยจะมีเวลาสักเท่าไรและเป็นคนเอาใจไม่ค่อยเก่งเธออาจไม่เข้าใจว่าฉันแค่เธอมาแค่ไหนอาจไม่คู่ควรแต่จะรักเธอเรื่อยไปในใจมันบอกว่าอยากให้รู้ว่ารักเธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลยที่รักความรักที่มีให้เธอมันยังคงเหมือนเดิมจากนี้ชั่วนิรันดร์เธอคือหนึ่งเดียวในหัวใจจะรักเพียงเธอไปจนวันตายต่อยโลกต้องแตกสลายก็ยังเหมือนอยากจะขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆที่มีให้กันไม่ว่าจะอีสีมันไปวัดมามันไปวัดแต่เช้าตื่นหนึ่งแต่ตีห้าตื่นหนึ่งแต่ตีห้าแห่กีตาร์ไปวัดตั้งใจสิเป็นคนดีกลับมาในวันแม่สิเป็นลูกที่ดีของคุณแม่พ่อกลับไปวัดไปล้างถ้วยอยู่วัดล้างซ้ำนั่งเรียบร้อยแล้วจิตใจนั่งกับเบิกบานนั่งกับฟ้าวกลับมาบ้านหาพระเขาให้ยากินหูบอถอดเกือบใบ3 วินาทีออกมาจากเฮียนมาเบิ่งเกือบกูเสียไปใส่กิ่งนึงมันไปใส่หาอ้อมบ้านไปพ่ออยู่น้ำหมาบักอ้วนของอีแม่มันเอามาเลี้ยงเกือบปะนี่เกือบเดี๋ยววะนี่เกือบตอนนี้เกือบกูนี่สิศูนย์แห้งขอเวลาไปขาทำหาบักอ้วนขามาแป๊บอีหนูยองมึงเห็นบักอ้วนปะบักอ้วนห้ามทางไหนถ้ากูไปทำบักอ้วนนี่เลยอีหนูยองตามหามาโซนถ้ากูไปนั่นยินเสียงมักกะดิมันอยู่นี่มาอ้วนมึงต้องมาเงียบใส่หางมึงมารับความผิดตรงนี้เลยลุกมันไม่ยอมรับความผิดของมันย้อมกันยังไงมันแกงหางอย่างอยู่นี่มาเนี่ยมึงเห็นบ่คุณบ่เกือบคุณนี่คุณบ่เนี่ยมึงกัดเมื่อกี้นี่มึงคุณบ่มึงยามจุกขี้มึงมาเนี่ยกูเอาขึ้นมึงสะสมนี่คือสมนาบักวันบักฆาตกรคาบเกลือกูมึงกัดเกินกูละ100-200แบบนี้มึงกัดกูบ่ว่าเลยมึงกัดกูพลังน้ำขามึงฉันน้ำขามึงศูนย์วันนี้มันไม่ยังศูนย์ไอ้หมาได้เมียบ้านใส่ขึ้นจะสิขึ้นรถเขาปฏิว่ากูยังพ่อมันยังเห็นมาบ้าบอกอ้วนน้ำหามันสิขามันบังหลดอีแม่กลับมาล่ะสิขอเงินน้ำมันมาซื้อแทนเลยส่วนล่ะหมาเทวดาคนยังให้ถ่ายขี่เสียงกับบัวมันกูขามันจะดูเลวศูนย์ขอเวลาท่านจะติดอารมณ์ไปขามาเป็ดไปขามา
ช่วย